สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก่อนอื่นทางช่องบอส TTC Channel ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมในผลงานนะครับและเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยดีเสมอมาเช่นเคยนะครับ EP นี้ผมก็มีงานโมเดลบ้านต้นไม้นะครับเป็นโมเดลขนาดเล็กส่วนตัวบ้านนะครับผมได้มีไอเดียมาจากบ้านทรงโมเดิร์นนะครับโดยมาดัดแปลงเข้ากับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับส่วนวัสดุและวิธีการทำนั้นไปรับชมได้เลยครับ
ครับ